เซตเกียร์ทางคริของมูลกับปะที่ดีที่สุดจะต้องใส่แบบไหนควรใช้เมื่อไหร่และใช้ได้ถึงลีกระดับไหนสวัสดีครับมาพบผมเมคอนชาแนลอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Ranger นะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนไม่มีชิ่งจัดเลยที่เจ๊น้ำการค้าเพราะไม่ว่าแพ็คจะเล็กจะใหญ่หรือเกมไหนเจ๊น้ำรับเติมให้หมดพร้อมราคาโคตรถูกจ่ายสบายการันตีความน่าเชื่อถือด้วยบริการกว่า8ปีจะรอช้าอยู่ใหญ่คิดจะเติมนึกถึงเจ๊น้ำการค้าเท่านั้นมาครับในช่วงโค้งสุดท้ายของโคราโบหมาศึกคนเทพ3แบบนี้และกำลังเตรียมตัวอุ่นเครื่องเข้าสู่ครบรอบ12ปีเกม Line Ranger ในเดือนหน้านี้นั้นเนี่ยทำให้ผู้เล่นต่างๆมากมายเนี่ยหลั่งไหลกันเข้ามาเล่นค่อนข้างที่จะเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะหน้าใหม่หรือหน้าเก่าที่กลับมาเล่นก็ตามแต่นะครับซึ่งในช่วงก่อนหน้านี้เองเนี่ยมันมีเรนเจอร์อยู่ตัวหนึ่งครับประจำปี2025ปีที่แล้วที่ออกมาเป็นเมตาและคิดว่าน่าจะอยู่กันอีกอย่างยาวนานเพราะว่าโคตรแบกทีมกันเลยนั่นเองครับนั่นก็คือเจ้ามูนกับปะนั่นเองนะครับซึ่งแต่ในช่วงที่มันออกมาใหม่ๆนะครับผมเคยทำคลิปเซตเกียร์เมตาของมูนกับปะไปเป็นที่เรียบร้อยเนอะแล้วก็มีการเปรียบเทียบกับเซตเกียร์ทางครินะครับว่าเซตแบบไหนดีกว่ากันนะครับผมซึ่งคำตอบเนี่ยเราน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับสามารถดูได้จากลีกระดับท็อปตำนานเลยก็ได้ว่าปัจจุบันเนี่ยใส่อะไรนะตอนนั้นที่ผมทำคลิปก็ใส่เหมือนเดิมมาตลอดเลยนั่นเองนะครับผมยกตัวอย่างกันนิดนึงละกันเนาะเอาเป็นใครดีคุณวัดละกันนะครับผมคนไทยที่ติดอันดับท็อป10กันอย่างยาวนานมาตลอดนั่นเองนะครับผมซึ่งมูลกระปะที่เขาใช้นะครับจะใส่เป็นเกียร์ดาบราชาจระเข้ครับที่มีพลังโจมตีกายลดคูลดาวน์สกิลโจมตีโดยแน่นอนออปชั่น4เลือกลดคูลดาวน์แล้วก็มีสกิลพัดเพิ่มเติมเพิ่มดาเมจN% นั่นเองช่องกลางครับผมชุดตัวตลกครับมีหลบสกิลตั้งสกิลลดแร่ออปชั่น4สามารถเลือกอัปเกรดธาตุได้นั่นเองเนาะและปิดท้ายด้วยถุงมือรัศมีจันทราครับผมที่มีค่าตั้งสกิลลดแร่และเจาะทักษะแถมมีสกิลพัดช่วยส่งเสริมสกิลบัฟในตัวมันเนี่ยให้เปลี่ยนโจมตีปกติเป็นโจมตีแบบพื้นที่ได้นานมากยิ่งขึ้นอีก3วินาทีเลยทีเดียวโดยใครอยากทราบเหตุผลแบบลงรายละเอียดกันนิดนึงนะครับสามารถไปดูคลิปอันเก่ากันได้เนาะผมจะทิ้งไว้ในปักหมุดคอมเมนต์กันนั่นเองนะครับโดยวันนี้เราจะไม่พูดถึงเซตเกียร์เมตาแต่อย่างใดแต่เราจะโฟกัสไปที่เซตเกียร์ทางคริโดยเฉพาะเลยนั่นเองครับที่ผมได้มีการลองทดสอบมาอย่างยาวนานกันเลยนั่นเองนะครับและคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นเซตเกียร์ที่เวิร์กมากที่สุดแล้วนั่นเองครับหากใครจะโฟกัสไปที่ทางคริกันนั่นเองนะครับผม1เลยครับชิ้นที่1เป็นเกียร์ไม้ตีลูกขุนไก่ปีใหม่ครับที่มีค่าพลังโจมตีกายอัตราการติดคริติคอลแรงโจมตีคริติคอลและออปชั่น4เลือกลดคูลดาวน์ 18% นั่นเองครับถัดมาครับช่องกลางรองเท้าบูทหน่วยป้องกันอสูรครับหลบสกิลตั้งสกิลลดแร่ออปชั่น4เลือกอัปเกรดท่านั่นเองเนาะปิดท้ายด้วยหมวกข้องตัวลีโอไนครับหลบสกิลตั้งสกิลลดแร่ออปชั่น4เลือกระยะโจมตีนั่นเองครับนี่คือเซตเกียร์ที่ผมคิดว่าน่าจะเวิร์กมากที่สุดแล้วนั่นเองเนาะซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะไปนึกถึงการใส่เกียร์ทางครินั่นก็คือการใส่เกียร์พื้นฐานให้มูลกับป่าเนี่ยมันยืนอยู่รอดได้นานแล้วก็ช่วยเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือการใส่หลบ100ต้าน100กันนั่นเองนะครับผมแม้มันจะยืนอยู่ในจุด700จุดเราก็อย่าเพิ่งสบายใจกันไปเพราะว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยหลายคนเพิ่งกลับมาเล่นอาจจะไม่รู้หรือใครเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยก็อาจจะไม่ทราบว่าเรนเจอร์หลายๆตัวในยุคปัจจุบันมันมีการยิงข้ามกลุ่มหลังไปนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบอสมืดนะครับจินซีก็ยิง999จุดใช่ไหมและอีกหลายๆตัวเลยนั่นเองนะครับบอกได้เลยว่าแม้คุณจะยืนหน้าป้อมฝั่งตรงข้ามก็ตามแต่คุณก็มีสิทธิ์ตุยได้ง่ายๆเลยนั่นเองนะครับผมโดยอย่างน้อยๆนะครับเราจะต้องใส่ค่าหลบสกิลเนี่ยให้ได้ถึง 80% เป็นพื้นฐานนะครับแล้วก็ต้านสกิลเนี่ย100ได้ก็จะดีมากแต่ถ้าใครไม่มีเกียร์จริงเนี่ยบางคนเปิดได้แค่เข็มกัดของลอยมาครับก็เอามาใช้อัปเกรดท่าก่อนใช่ไหมทำให้ใส่ค่าหลบต้านได้ไม่ครบนั่นเองนะครับก็หลบครึ่งหนึ่งก็ยังพอรับได้อยู่ดีกว่า 0% ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าถ้า 0% เนี่ยบางตัวดาเมจไม่ได้แรงมากก็สามารถยิงคุณตายได้จากระยะไกลนั่นเองนะครับส่งผลให้การใส่เกียร์ช่องกลางนะครับผมรวมกระทั่งถึงช่องสุดท้ายของมูลกับป่าเนี่ยจะใส่อะไรก็ได้ครับผมโฟกัสไปที่หลบต้านให้ครบก่อนนั่นเองเนาะแต่ว่ามาร์กหมายเหตุไว้นิดนึงว่าแม้จะใส่อะไรก็ได้แต่คุณจะต้องใส่ออปชันที่4ได้นั่นเองนะครับและในเมื่อทุกคนเข้าใจขั้นพื้นฐานแล้วนะครับว่ามูลกับป่าคุณจะต้องใส่อะไรต่อไปเราไปโฟกัสกันที่ทางคริกันบ้างนะครับว่ามันจะต้องมีอะไรบ้างถึงส่งเสริมประสิทธิภาพทางคริให้แข็งแกร่งได้มากที่สุดเท่าที่ผมลองทดสอบกันมาแล้วนั่นเองนะครับผมชิ้นที่1ครับอันนี้สำคัญมากๆเลยต้องเป็นไม้ตีลูกขนไก่เท่านั้นนะครับผมจะเป็นชิ้นอื่นก็ได้แต่มันอาจจะยังไม่ได้แข็งแกร่งมากที่สุดนั่นเองเนาะเพราะอะไรถึงต้องเป็นชิ้นนี้นะครับเพราะว่าผมต้องการค่าเกียร์อัตราการตริด
คริติคอลเพิ่มเติมนั่นเองครับเพราะว่าสายว่องไวโดยดั้งเดิมนะครับผมลองดูที่สเตตัสก็ได้นะครับจะเห็นได้ว่าอัตราการติดคริติคอลนั้นจะอยู่ที่ 30% เท่านั้นนั่นเองนะครับแล้วก็แรงโจมตีคริติคอลอยู่ที่ 300% นะครับบางคนอาจจะไม่ถนัดกับ2ค่านี้มันคืออะไรเพราะว่าใช้ทางสกิลกันมาตลอดนั่นเองเนาะสำหรับอัตราการติดคริติคอลก็คือโอกาสที่ทำให้เรนเจอร์ของเราตีปกติแล้วตีแรงมากขึ้นหลายเท่าตัวนั่นเองนะครับผมตามเปอร์เซ็นต์ที่มันเขียนไว้อยู่นี้เนาะส่วนแรงโจมตีคริเนี่ยคือจำนวนที่เราจะต้องคูณเข้าไปเมื่อการติดคริมันเกิดขึ้นนั่นเองนะครับอย่างเช่นตีปกติเราตีสัก1 ล้านถูกไหมถ้าการติดคริมันทำงานเมื่อไหร่แปลว่าพลังโจมตีปกติของเราจะต้องสูงมากขึ้นและนี่มันเขียนไว้ว่า 300% แปลว่าเราจะโจมตีปกติจาก1 ล้านเพิ่มมาเป็น4 ล้านนั่นเองครับผมก็คือบวกเข้าไปอีก3 เท่าจากปกติ1 ล้านเนี่ยก็บวกไปอีก3 ล้านถูกไหมครับผมก็จะกลายเป็น4 ล้านนั่นเองโดยหากเราไม่ใส่อัตราการติดคริเข้าไปเพิ่มเติมนะครับมันจะมีโอกาสการติดคริอยู่เพียงแค่ 30% ตามสเตตัสดั้งเดิมที่ตัวเกมให้มาไว้ในสายว่องไวเท่านั้นเองนะครับผมแต่ว่าในอุดมคติของเราแล้วเราต้องการที่จะตีทุกดอกเนี่ยเป็นคริติคอลถูกต้องไหมครับผมมันจึงสำคัญมากๆในการใส่ค่าเกียร์นี้เพิ่มเติมเข้าไปครับอย่างน้อยๆให้มันเกิน50ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วนั่นเองครับไม่จำเป็นต้องครบ100ก็ได้นะเพราะว่าถึงแม้มันจะครบ100ตัวเกมก็กำหนดเพดานไว้แล้วว่าได้สูงสุดเท่านี้นะถ้าสูงเกินไปเท่านี้เขาจะปัดลงมาไม่ให้ครบ100นั่นเองนะเพราะว่าถ้าครบ100เนี่ยแปลว่ามันจะมีโอกาสติดถึง 100% นะผมก็คือคริทุกดอกว่าง่ายๆนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ไงมันก็มีบางจังหวะที่ไม่ได้ติดคริเหมือนกันนั่นเองนะครับผมฉะนั้นแล้วเราก็เลยควรจะต้องใส่ให้มันเกิน50ก็เหลือเฟือแล้วนั่นเองครับก็คือ1จุดนั่นเองเนาะซึ่งเจ้าไม้ตีลูกหนไก่นี้มันตอบโจทย์ของเรายังไงแหละและอีก1ค่าครับผมนั่นคือแรงโจมตีคริติคอลครับโดยปกติแล้วแสงไวก็ให้มาแค่ 300% สำหรับทุกตัวอยู่แล้วเนาะมันคูณเพิ่มเติมไปแรงมากขึ้นก็จริงแต่เราต้องการแรงมากกว่านั้นเท่าที่จะทำได้นั่นเองเนาะเราก็เลยใส่เพิ่มไปอีก1จุดครับซึ่งเจ้าตัวของไม้ตีลูกขนไก่นี้มันตอบโจทย์มากมันให้ทั้ง2อย่างอยู่ในค่าเกียร์เดียวกันและยังไม่พอมันยังมีค่าพลังโจมตีกายเพิ่มมาอีก1ช่องด้วยถ้าเกิดว่าครบ3ช่องที่เราต้องการเลยนั่นเองครับผมไม้ตีลูกขนไก่นี้จึงสำคัญมากๆสำหรับเซตเกียร์ทางคริขาดไปไม่ได้จริงๆครับผมถือว่าบังคับต้องเอามาใช้เลยก็ว่าได้นั่นเองเนาะและลำดับถัดมาครับผมนั่นคือออปชันที่4ครับเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเล่นเซตเกียร์ทางคริเลยก็ว่าได้นั่นเองเนาะว่าใส่อะไรมันถึงจะเวิร์กมากที่สุดนั่นเองนะครับผมจากที่ผมลองมาเนาะออปชันที่4ที่เราควรจะต้องเลือกใช้นะครับ1เลยต้องมีค่าเกียร์ลดคูลดาวน์นะครับส่วนอีกค่าหนึ่งก็คืออัปเกรดท่าเพื่อเพิ่มความแรงนั่นเองเนาะและปิดท้ายด้วยระยะโจมตีนั่นเองนะผมควรจะต้องมี3ค่านี้แต่สำหรับบางคนที่ไม่มีค่าเกียร์อัปเกรดธาตุแบบนี้เพราะว่ามันต้องเปิดกาชาหาใช่ไหมบางคนรูบี้ไม่พอหรือว่าดวงไม่ดีเปิดไม่ออกเนี่ยสเตทวิ่งก็ยังเก็บขนนกไปวิ่งฟรีเอามาก็ไม่ได้นะเพราะว่าแข่งขันมันค่อนข้างที่จะสูงนั่นเองนะครับผมก็เลยมีอีก1ช่องทางมานำเสนอเนาะไม่ต้องใส่อัปเกรดธาตุก็ได้นะครับสามารถใส่เป็นพลังโจมตีกายเพิ่มเติมเข้าไปได้อยู่นั่นเองนะครับเพราะว่าค่าเกียร์อัปเกรดธาตุนี้มันช่วยให้การโจมตีปกติหรือการโจมตีด้วยสกิลเนี่ยรุนแรงมากขึ้นถูกไหมเหมือนเพิ่มพลังโจมตีเข้าไปส่วนหนึ่งเลยนั่นเองนะครับแต่ว่ามันให้ค่าที่เยอะกว่าพลังโจมตีปกติทั่วไปที่เราใส่ออปชันนั่นเองนะครับผมแต่ว่าใครไม่มีเนี่ยก็เลยให้ไปเลือกพลังโจมตีกายเพิ่มเสริมเติมไปแทนได้นั่นเองนะครับผมถือว่าทดแทนกันได้อยู่เนาะยังแรงเหมือนกันอาจจะไม่ได้แรงเวอร์เท่ากับอัปเกรดธาตุแต่ก็เห็นผลได้ดีเหมือนกันนั่นเองครับสำหรับการใช้งานทางคริแต่บางคนเนี่ยอาจจะสอบถามผมมาว่าพี่แล้วถ้าผมใช้เป็นแรงโจมตีคริติคอลเพิ่มอีก1ช่องล่ะจะได้หรือเปล่าผมก็ตอบได้เลยนะครับว่าได้เหมือนกันนั่นเองเนาะเพียงแต่ว่าถ้าให้เลือกได้ผมแนะนำเป็นพลังโจมตีกายจะดีมากกว่านั่นเองเนาะดีกว่าตัวของแรงโจมตีคริติคอลเยอะลองคิดภาพตามนะครับผมทุกคนหากเรนเจอร์อย่างเจ้ามูลกับป่าเนี่ยมีพลังโจมตีอยู่ที่1 ล้านนะครับผมโดยดั้งเดิมว่าตีปกติเนี่ยเราตีไป1 ล้าน1 ล้านถูกต้องไหมครับผมแล้วก็เรามีแรงโจมตีคริติคอลเพิ่มเนี่ยอีก3เท่าใช่ไหมครับจากสเตตัสดั้งเดิมนั่นเองนะครับผมแปลว่าอะไรหากเราตีติดคริเจ้ามูลกับป่ามันจะตีสูงสุดได้ถึง4 ล้านถูกต้องไหมครับต่อ1ดอกเนาะสำหรับดาเมจของมันนะครับถ้าหากเราใส่เกียร์เพิ่มพลังโจมตีกายเข้าไปอีก4เท่าด้วยกันเนาะสมมุตินะครับตัวเลขแปลว่าเจ้ามูลกับป่าที่มีพลังโจมตี1 ล้านนะผมได้เพิ่มพลังโจมตีไปอีก4เท่านะครับเป็น4 ล้านบวกกับอีก1 ล้านก็กลายเป็น5 ล้านใช่ไหม1ดอกนะครับแล้วพอคูณกับแรงโจมตีคริติคอลเข้าไปเนี่ย5 ล้านคูณ3ได้15 ล้านนั่นเองต่อ1ดอกเนาะและในทางกลับกันเนี่ยหากคุณไม่ได้เสริมพลังโจมตีกายเข้าไปเพิ่มแต่คุณเลือกที่จะเสริมแรงโจมตีคริติคอลเพิ่มเข้าไปเนี่ยจากปกติมูลกับปะมันตี1 ล้านมันก็ยังคงตี1 ล้านอยู่ถูกต้องไหมครับผมแต่มันไปเสริมทางของแรงโจมตีคริติคอลเพิ่มเติมใช่ไหมหากมันติดคริติคอลนะครับและแรงโจมตีคริติคอลที่เรา
เราเสริมเข้าไปเนี่ยเป็นอีกสัก 400% ละกันนะครับผมรวมของเดิมจากสเตตัสเป็น 700% ก็คือเพิ่มไปอีก7เท่าใช่ไหมครับผมแปลว่าอะไรปกติเจ้ามูลกระปะมันตีทีละ1ล้านถูกต้องไหมครับผมหากเมื่อติดครินะครับแล้วก็เพิ่มแรงโจมตีคีเข้าไปคูณเนี่ยนะมันจะกลายเป็นว่าเจ้ามูลกระปะจะตีแรงขึ้นอีก7เท่าใช่ไหมก็แปลว่าเอา7ล้านมาบวกอีก1ล้านผมเท่ากับว่ามูลกระปะตีดอกละแค่8ล้านเท่านั้นเองครับลองเปรียบเทียบดูเห็นไหมสังเกตเห็นไหมครับเมื่อสักครู่นี้เราเพิ่มพลังโจมตีกายมันดันเพิ่มไปเป็นดอกละ15ล้านเลยนะผมแต่ว่าหากเราเพิ่มแรงโจมตีคีเนี่ยมันเพิ่มแค่8ล้านเท่านั้นเองน้อยกว่าครึ่งหนึ่งกันเลยทีเดียวครับแม้เปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มเนี่ยเราจะคูณเข้าไปอีก 400% เหมือนกันแต่ว่าผลลัพธ์สุดท้ายที่ให้ออกมามันแตกต่างกันค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนั่นเองเพราะอะไรจึงออกมาในรูปแบบนี้ครับที่พลังโจมตีกายเนี่ยให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าแรงโจมตีคริติคอลนะครับผมก็ไม่ได้ยากอะไรเลยครับทุกคนลองสังเกตดูว่าตอนแรกหากเราเพิ่มพลังโจมตีกายมันจะถูกไปคูณในค่าสเตตัสดั้งเดิม1ครั้งนะครับแล้วก็พอตีติดคริเนี่ยมันจะคูณเข้าไปอีก1ครั้งเท่ากับคูณ2รอบถูกต้องไหมครับผมแต่ว่าถ้าหากเป็นเพิ่มแรงโจมตีคริเนี่ยรอบแรกเราไม่มีพลังโจมตีกายเพิ่มไปเท่ากับว่าไม่ได้ถูกคูณถูกต้องไหมแล้วก็แรงโจมตีคริที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันจะไปบวกเพิ่มของเดิมนะครับเป็นการบวกเท่านั้นไม่ได้เป็นการคูณแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ค่อยจับมาคูณทีหลังเนี่ยในการเพิ่มพลังโจมตีเข้าไปอีก1ครั้งเท่านั้นเองเท่ากับว่ามันคูณแค่1รอบเท่านั้นเนาะดังนั้นแล้วคูณ2รอบเนี่ยมันก็ต้องยิ่งทวีคูณแรงโจมตีมากกว่าการทวีคูณแค่รอบเดียวเท่านั้นนั่นเองครับผมนี่จึงเป็นเหตุผลหลักที่ว่าทำไมผมถึงเชียร์ว่าต้องใส่พลังโจมตีกายดูดีกว่าแรงโจมตีคริติคอลนั่นเองครับหวังว่าจะตามทันแล้วก็เข้าใจตรงกันนั่นเองนะซึ่งทั้งหมดนี้เป็นกรณีที่คุณไม่มีอัปเกรดท่าจะใส่นะแต่ถ้าหากคุณมีเกียร์อัปเกรดท่าใส่ก็เลือกอัปเกรดท่าแบบที่ผมใส่อยู่นี้นะครับเพราะว่าตัวอัปเกรดท่าเนี่ยเราไม่แน่ใจว่ามันคำนวณการคูณอย่างไรนะครับผมแต่ว่าที่แน่ๆคือเรารู้ว่ามันแรงกว่าการใส่พลังโจมตีกายเพิ่มอีก1จุดหรือว่าแรงโจมตีคริติคอลอีก1จุดด้วยซ้ำไปนั่นเองนะครับส่วนเรื่องของระยะโจมตีที่ผมต้องใส่เพิ่มเข้าไปเนี่ยเป็นเพราะว่าโดยปกติแล้วเจ้ามูลกับปะมันยืน700จุดเนี่ยมันอาจจะยังไม่กว้างเท่ากับแมปหนึ่งนั่นเองใน PVP เนาะอันนี้ไม่นับรวมหมุนเวียนนะหมุนเวียนเนี่ย700จุดมันเพียงพอแล้วเพราะว่าแมปมันจะสั้นลงมาท้ายมูลกับปะเนี่ยมันตีตั้งแต่ออกมาจากหน้าป้อมเลยนั่นเองโดยที่ไม่ต้องขยับแม้แต่ก้าวเดียวนะครับแต่พอเป็นแมปปกติเนี่ยมันมีความกว้างที่มากยิ่งขึ้นนะผมเกิน700จุดแน่นอนนะถ้าหากคุณไม่ได้ใส่เพิ่มเติมเนี่ยมูลกับปะจะต้องเสียเวลาเดินออกมาเล็กน้อยนะครับผมอาจจะไม่ได้ไกลมากมายแต่ว่ามันก็มีผลทำให้มันตีได้ช้าลงครับสร้าง Impact ได้น้อยลงนั่นเองนะครับถ้าหากคุณเคลี้ยงแต่แรกแล้วติดคริเนี่ยศัตรูเห็นแล้วโดนคริสะดุ้งไงก็เลยต้องรีบใช้ไอเทมกันไปทำให้เขาเสียเปรียบนะครับผมทางด้านจิตใจกันเป็นหลักนั่นเองเนาะแล้วก็ในเกม PVP เขาก็จะมีโอกาสพ่ายแพ้สูงมากยิ่งขึ้นและอีกข้อนึงก็คือมันจะทำให้ตัวมันเนี่ยไม่ค่อยเข้าตำแหน่งบัฟออกสกิลนั่นเองครับมาถึงก็ซัดเลยนั่นเองนะครับแต่ก็ไม่ต้องกังวลกันไปนะครับว่ามันจะตีเป้าหมายเดี่ยวตลอดเพราะว่าสกิลบัฟเนี่ยยังไงเดี๋ยวปล่อยมาเยอะมันก็ติดอยู่ดีนั่นเองเนาะหรือหากเราใช้เจ้า power คู่ด้วยเนี่ยเราก็หวังพึ่งบัฟจาก power เอาก็ได้ครับมันก็ไม่ต้องบัฟด้วยตัวมันเองซะด้วยซ้ำไปบางทีดอกแรกก็ติดบัฟ power แล้วก็ปาไปก็คริหมู่กันเลยทีเดียวก็มีให้เห็นมาแล้วนั่นเองและในส่วนสุดท้ายครับสำหรับออปชั่น4เลือกค่าเกียร์ลดคูลดาวน์เนี่ยทำไมถึงต้องใส่เข้าไปถูกต้องไหมเพราะว่าดั้งเดิมของเจ้ามูลกับปะหากปั้น9ดาวแม็กเนี่ยคูลดาวน์จะอยู่ที่4วินาทีเต็มนั่นเองนะครับผมซึ่งเมื่อเจอศัตรูเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขามักจะใส่เกียร์ลดคูลดาวน์กันนั่นเองเนาะอย่างน้อยๆ1จุดเนี่ยแปลว่ามันปล่อยประมาณสัก3วิถูกต้องไหมครับผม3วิเนี่ยพอระยะเวลานานๆไปเนี่ยจำนวนศัตรูมันต้องเยอะกว่าฝั่งเราอยู่แล้วถูกต้องไหมครับผมมันแปลว่าเขาสามารถเอาจำนวนเนี่ยชนะฝ่ายเราก็ได้แม้เราจะตีแรงก็ตามแต่ว่าถ้าหากเขาจำนวนเยอะกว่าเขาก็ชนะเราได้เนาะดังสุภาษิตที่ว่าเก่งไม่กลัวหมาหมูนั่นเองนะครับผมใช้ได้เสมอครับสำหรับสุภาษิตนี้แล้วหากคุณใส่ค่าเกียร์ปล่อยตัวไว1จุดเล็กเพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยแม้จะแค่ 18% นะครับแต่ว่ามันสามารถลดจาก4วิลงมาอีก 0.7 วิเป็น 3.3 วิก็ถือว่าใกล้เคียงสำหรับคนที่ไม่ได้มีค่าเกียร์ปล่อยตัวไวสามารถเลือกออปชั่น4ได้นั่นเองแบบที่ผมเป็นอยู่นี้นะครับเพราะถ้าหากคุณมีเกียร์อาวุธแบบลีกท็อปตำนานที่สามารถเลือกออปชั่น4ได้ใส่ตรงตัวของมูลกับปะได้เนี่ยคุณคงไม่มาประยุกต์ใส่เกียร์ทางคริหรอกถูกต้องไหมครับเขาก็คงจะไปเลือกใส่เกียร์แบบเซตเมตาตามที่ลีกตำนานเขาใช้งานกันใช่ไหมเนื่องจากเซตเมตานี้เนี่ยมันสามารถปล่อยตัวได้เร็วถึง2วินาทีนะครับผมแม้เมื่อกี้เราเซตทางคริเราจะใส่ลดคูลดาวน์ไปแล้วมันก็ยังได้แค่ 3.3 วินั้นเท่ากับว่าระยะยาวเนี่ย
การที่ใส่เกียร์เซตเมตามันจะปล่อยตัวไวกว่าทั้งไม่เซตเกียร์ทางคริโอกาสพ่ายแพ้สูงมากกว่าแม้มันจะตีแรงก็ตามแต่นั่นเองเนาะเพราะอย่าลืมว่าเซตเกียร์เมตามันสามารถหวังพึ่งพาดาเมจสกิลได้ด้วยนั่นเองนะครับผมเพราะว่ามีโดนแน่นอนนะครับแต่ว่าเซตเกียร์ทางคีเราไม่ได้ใส่โดยแน่นอนเนาะดาเมจสกิลก็จะลืมเลือนหายไปเลยครับหวังพึ่งพาไม่ได้อีกเลยเพราะว่าตีไม่โดนเขานั่นเองและสำหรับการปล่อยเต่าและด้วยเหตุผลนี้เองเนี่ยมันสามารถต่อยอดไปต่อคำถามที่ว่าและผมจะใช้ทางคริได้เมื่อไหร่นั่นเองนะครับผมคำตอบง่ายๆเลยก็คือเมื่อคุณไม่มีเกียร์อาวุธที่สามารถเลือกออปชั่น4ใส่มูลกับปะได้นั่นเองผมทำให้คุณปล่อยตัวไม่สามารถไวสู้กับชาวบ้านชาวช่องที่เป็นลีกระดับสูงเซตเกียร์เมตาได้นั่นเองครับคุณสามารถประยุกต์มาใส่ทางคริได้นั่นเองนะครับผมแม้คุณจะปล่อยตัวช้าลงเล็กน้อยนะครับแต่ว่าคุณตีแรงมากขึ้นเนี่ยมันจะมีโอกาสชนะเพิ่มมากยิ่งขึ้นได้อยู่บ้างนั่นเองครับหากคุณใช้ไอเทมอย่างเป็นระบบนั่นเองนะโดยก็มีหลายคนถามต่อนะครับว่าพี่แล้วไอเซตเกียร์ทางคริเนี่ยมันจะใช้ได้ยาวนานแค่ไหนเพราะว่าถ้าเป็นลีกระดับสูงเนี่ยก็เจอแต่เซตเกียร์เมตาตามที่ผมโชว์ไปเมื่อสักครู่นี้ถูกต้องไหมครับดูอย่างที่เห็นเลยนะครับผมณขณะนี้ผมใช้เซตเกียร์ทางคริอยู่ถูกต้องไหมและตอนนี้ผมอยู่อะไรลีกมาสเตอร์1ครับผมท็อป200อันดับแรกนั่นเองนะครับมันแปลว่ามันสูงสุดได้ประมาณเท่านี้เท่านั้นนั่นเองนะครับผมดูได้จากบันทึกก็ได้นะครับที่ผมตั้งรับกันมานะครับจะเล็งเห็นได้เลยว่าในช่วงแรกที่ผมอยู่มาสเตอร์3และมาสเตอร์2เนี่ยดูสิโอ้โหตั้งรับชนะรัวๆเลยแพ้น้อยมากๆนั่นเองนะครับผมนี่เห็นไหมชนะรวยและเริ่มมาแพ้ตอนที่ขึ้นลีกมาสเตอร์1อยู่ประมาณท็อป200นี้ครับจะเห็นได้ว่าแพ้ชนะสลับกันไปโดยส่วนใหญ่นั่นเองนะครับผมมันแปลว่านี่แหละคือจุดสูงสุดของการเล่นเกียร์ทางคริแล้วนั่นเองครับผมหากอยากไปสูงมากกว่านี้แบบง่ายๆนะครับก็ไปเล่นเกียร์ทางเซตเมตาจะดีมากกว่านั่นเองครับผมไม่งั้นแล้วจะเป็นการฝืนซะมากกว่าเนาะซึ่งก็ต้องบอกทุกคนไว้ก่อนเลยนะครับว่าไม่ใช่แค่มีมูลกับป่าทางคีแล้วคุณจะมายืนอยู่ท็อป200เหมือนกันทุกคนนะครับผมไม่ใช่นะครับมันจะต้องมีทีมรอบข้างที่ดีด้วยนะครับ9ดาวแม็กเยอะๆแล้วก็มีคอมโบภายในทีมด้วยอย่างผมเนี่ยเลือกเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยเล่นก็ยังได้อยู่นั่นเองเนาะไม่จำเป็นต้องเป็นหยุดเวลา5วิก็ยังไหวอยู่สบายๆนั่นเองครับแล้วก็ไม่ได้9ดาวแม็กทุกตัวขนาดนั้นด้วยนั่นเองนะครับแต่ว่าถือว่า9ดาวแม็กเยอะอยู่พอสมควรเพื่อชดเชยที่กับปะปล่อยตัวช้าก็เอาตัวอื่นเนี่ยมาช่วยโถมฝ่ายศัตรูเอาก็ได้นั่นเองนะครับโดยเรายกตัวอย่างทีมตั้งรับกันหน่อยดีกว่านะครับทีมเราฝั่งขวาแล้วก็ทีมคุณรอยที่มาตีเป็นฝั่งซ้ายนั่นเองเนาะซึ่งเวลาเราใช้ทางคริเนี่ยนะมักจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่อนข้างที่จะบ่อยเองเนาะมาถึงฝั่งบอดฝั่งเรานะใช้เทมไปแล้ว2อย่างนะคุณรอยยังไม่ตอบโต้อะไรใดๆทั้งสิ้นนะผมยังคงใจแข็งไม่ใช้ไอเทมนะครับแล้วก็มูลกระปาค่อยๆคริกองหน้าหายไปทีเล็กทีน้อยแล้วกองหลังเริ่มโดนยิงหายและนี่ครับผมผลลัพธ์ที่ผมบอกก็คือพายุกลับไม่ทันทีมหายหมดแล้วแตงกวาลอยมาพอดีครับคริป้อมแตกไปเลยนั่นเองนะครับผมและไม่ได้เกิดเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับผมมาดูอีกสัก1ตาละกันนะรอบนี้เรายังคงเป็นตั้งรับเหมือนเดิมครับแล้วก็ฝั่งบุกมีตัวบินหมึกบินนะครับผมเอามาเน้นตีป้องกันเป็นหลังเนาะเราก็ตีตัวบินลงได้อยู่ตามปกติครับแล้วก็ภาคพื้นเราก็ยิงเขาหายข้ามกลุ่มหลังครับกองหน้าโดนคริหมู่ตายไปแต่เขาก็ยังบรรจงเอาตัวบินมาตีป้อมเราอยู่ครับแต่สุดท้ายบอทก็ทนไม่ไหวเพราะว่าตัวของป้อมเลื่อนลดไปเยอะมากพายุออกก่อนแล้วฝั่งเขาก็พายุกลับมาและสุดท้ายอยู่ดีขึ้นชนะแบบงงๆเพราะว่ากระปะเราคว้างแตงกวาไปคริหมู่เขาหายหมดแล้วก็ไปสะกิดโดนป้อมถัดมาครับเรามาดูเกมบุกกันบ้างดีกว่าว่าเล่นเป็นอย่างไรครับผมสำหรับทางครินะครับผมจะเล็งเห็นได้เลยว่าเมื่อไอเทมให้กดได้ผมก็จะกดเลยนั่นเองเนาะเพื่อสะสมกองกำลังครับเพราะว่าอย่าลืมว่าจุดอ่อนของเราคือกระปะปล่อยตัวช้ากว่าฝั่งตรงข้ามแน่นอนเนาะเพราะว่าในลีกระดับนี้จะเป็นเซตเกมเมตาซะส่วนใหญ่นั่นเองนะครับผมยิ่งเราสร้างกลุ่มได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีมากขึ้นนั้นแล้วก็จะปิดเกมได้ไวแบบนี้นั่นเองครับผมก็คือพอจำนวนเยอะมันก็คริได้รัวๆใช่ไหมแล้วก็หายกันรัวๆทำให้เรากดดันเขาได้เร็วแล้วก็ป้อมแตกทันทีหากเขาไม่ใช้ไอเทมสวนกลับมาดังนั้นเราลองมาตีเองอีกสัก1ตาละกันนะครับผมซึ่งทีมที่เราเจอครับมูลกระปะใส่เกียร์ปล่อยตัวไวฉะนั้นเขาได้เปรียบเราอย่างแน่นอนที่เราปล่อยตัวช้ากว่าแม้จะตีแรงก็ตามมาลองตีดูครับโอกาสแพ้เราสูงมากๆนะผมมาลองดูกันว่าทริคของเราในการสะสมตัวด้วยไอเทมเนี่ยจะไหวหรือเปล่านั่นเองครับผมมาลองดูครับยิ่งเจอหยุด5วิด้วยมูลกระปะไม่ชอบนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีการหยุด5วิเนาะโดนการปล่อยตัวไม่ให้ออกมาก็เตรียมตัวแพ้แล้วนั่นเองนะครับผมยิ่งปล่อยตัวช้าของข้ามนี่ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยนะครับจะเล็งเห็นได้ว่านี่เห็นไหมโดนหยุด5วิกันรัวๆครับผมมูลกระปะที่เรากะจะสะสมตัวก็ไม่ได้ปล่อยครับผมแม้จะใช้ไอเทมไปหลากหลายชิ้นแล้วก็ตามแต่นะครับและยังไงดีต้องหวังพึ่งตัวอื่นภาคพื้นและอากาปะเริ่มกลับมาปล่อยได้อีก1ครั้งแต่ว่าก็ยังยื้อกันหนักอยู่นะครับผมเพราะว่าฝั่งข้ามปล่อยตัวมายื้อกันหน้าป้อมครับกลายเป็นเมตายืนไกลนะผมส่วน
วนฝั่งเรานี่กองหลังก็หายกันรัวๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามก็ยิงทะลุข้ามมาเหมือนกันแต่ว่าเราเสียเปรียบตรงที่ว่าเราปล่อยตัวไม่ได้ไงโดนหยุด5วิและสุดท้ายเราก็ต้องพ่ายแพ้เพราะว่าหยุด5วิพร้อมกับการที่ปล่อยตัวช้าลงนั่นเองนะครับผมนี่เป็นสาเหตุหลักเลยก็ว่าได้และสุดท้ายก็ตามที่คาดคิดนั่นเองก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้แก่เพื่อนๆทุกคนในการเข้าใจมูลกับปะทางคริสนะครับว่าจะต้องใส่เกียร์แบบไหนถึงจะโอเคใช้เมื่อไหร่นะครับแล้วก็ใช้ได้ถึงลีกระดับไหนกันนั่นเองเนาะแต่หากใครเป็น ID สร้างใหม่ยังมีเกียร์ไม่เยอะมากเนี่ยต่ำกว่าท้องลงไปปืนแผ่นสไนเปอร์รองเท้าแหวนคริสยังคงโอเคแบกทีมของคุณได้อยู่นั่นเองนะครับผมและถ้าหากคุณก้าวขึ้นมาลีกเพชรเนี่ยเซตแบบเดิมอาจจะไม่เวิร์กแล้วเพราะว่าหลบสกิลคุณไม่เพียงพอที่จะทำให้มูลกับปะมันยืนอยู่รอดได้เองนะเพราะว่าลีกเพชรนี่ค่อนข้างเถื่อนนะครับในยุคสมัยนี้นั่นเองเนาะอาจจะเปลี่ยนแหวนคริสเป็นกระดิ่งคริสต์มาสเพิ่มหลบสกิลในตัวมันให้มันยืนอยู่รอดได้นานมากขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันหรือคุณมีเกียร์ที่ดีอื่นๆก็เลือกสามารถมาถ่ายทับทดแทนได้เช่นเดียวกันนั่นเองและก่อนจะลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องไมโครนอยกันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย